อ๋อดูไฟลุกแบบนี้อันรถไปไม่ไหม้อะพ่อตอนนี้กลองเล่นปั๊บเลยไฟลุกอ่ะครับเราเป็นตากลงมาลายวันกันพูดดังไฟเลยไอ้บิดโอ้กล้องเอฟบีไทยไม่เอามาtay chuẩn đi rồi đấy ạ.
ร้อนมากเลยครับ ร้อนมากโอ้โห